นี้ก็มาเจอกับจิ๊บจากกรีนบ็อกซ์สตูดิโออีกครั้งหนึ่งนะครับบ้านที่จิ๊บพามาดูนี้เนี่ยก็จะเป็นบ้านที่ชื่อว่าบ้านบรรจบอยากให้เล่าถึงบริบทโดยรอบก่อนเพราะว่าตอนที่เราคุยบรีฟกันเนี่ยก็รู้สึกว่าบริบทเนี่ยมันมีความสำคัญมากแล้วก็มาจากหลายทิศทางเลยด้วยใช่ครับครั้งแรกที่มาในพื้นที่ตรงนี้มันตั้งอยู่พุทธมณฑลสาย3เรียบคลองทวีวัฒนามันก็ยังเป็นพื้นที่ที่ยังไม่ได้มีสิ่งปลูกสร้างอะไรมากมายนักนะครับแล้วก็ถนนหนทางก็ยังดูเปลี่ยวอยู่ครับตอนที่เจ้าของบ้านเลือกซื้อที่ขนาด200 วาตรงนี้ครับด้วยเหตุผลที่แบบอยากให้บ้านเนี่ยใกล้โรงเรียนของลูกนะครับแต่เราก็ไม่ได้คิดว่าจะใกล้ขนาดนี้ก็คือข้ามฝั่งถนนฝั่งตรงข้ามเลยระยะ6 เมตรเท่านั้นอะไรเงี้ยก็คือโรงเรียนลูกคนโตคนแรกนะครับในตอนนั้นตอนที่เราเริ่มออกแบบใหม่ๆนะครับจนเอาจริงตอนสร้างเสร็จแล้วเขาก็ย้ายโรงเรียนแล้วแหละไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าเงื่อนไขแรกคือโอเคจะให้เรียนที่โรงเรียนนี้ครับนั้นไอ้ปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นจากทั้งโรงเรียนทั้งจากพื้นที่รกร้างต่างๆมันบอกอะไรเราบ้างนะครับอย่างแบบพอเราอยู่ตรงข้ามโรงเรียนเราก็ต้องเข้าใจว่ากิจกรรมของเรียนบางทีมันก็ต้องมีการใช้เสียงบ้างนะครับเราก็ลงมาเมเชอร์ว่าแบบเขาใช้เสียงเวลาตอนกี่โมงตั้งแต่เข้าเรียนทำกิจกรรมผู้ปกครองมารับมาส่งเสียงมันเกิดขึ้นช่วงไหนบ้างนะครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าเสียงนี่มันเป็นประเด็นสำคัญสำหรับบ้านหลังนี้เหมือนกันเพราะว่าบ้านหลังนี้มีคนที่จำเป็นที่ต้องตื่นสายนะครับตื่นสายตื่นเที่ยงอย่างเงี้ยนะเพราะว่าหน้าที่การงานของครอบครัวมันก็เลยเป็นเหตุผลว่าเราต้องศึกษาเรื่องเสียงให้มาสัมพันธ์กับการนอนของเจ้าของบ้านครับซึ่งเจ้าของบ้านเองก็ต้องบอกว่ามีหลายเจเนอเรชันมีสมาชิกเยอะด้วย4 เจเนอเรชันครับใช่ครับในพื้นที่บ้านหลังนี้ครับเราเริ่มแต่รุ่นคุณทวดนะครับแล้วก็รุ่นคุณตาคุณยายแล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะครับแล้วก็รุ่นลูกนะครับซึ่งก็เขาไม่ได้มีลูกแค่คนเดียวด้วยไม่ได้มีแค่คนเดียวครับตอนนี้ก็มี3 คนแล้วครับตอนนี้บ้านจะไม่พออยู่แล้วพอดีวางแผนไว้2ครับตอนนี้ช่วงโควิดก็มาเพิ่มอีก1พอดีอย่างเมื่อกี้ที่พอเราย้อนกลับไปก็คือจิ๊บบอกว่าโอเคเรื่องเสียงจากโรงเรียนมันเลยกลายเป็นว่ามันจะส่งผลต่อทั้งคนที่ตื่นเช้าคนที่ตื่นสายใช่ครับเราคำนวณการเดินทางของเสียงนะครับว่าความกดอากาศในช่วงกลางวันเนี่ยเสียงมันจะเดินทางแบบโค้งลงเพราะฉะนั้นผมต้องหาโลเคชั่นห้องนอนให้ไกลจากเสียงมากที่สุดนี่คือให้สูงที่สุดและไกลที่สุดสำหรับคนที่ตื่นสายนะครับส่วนคนที่ตื่นเช้าก็สามารถมานอนหน้าบ้านได้อะไรเงี้ยเพราะตื่นเช้าสัมพันธ์กับการใช้เสียงของโรงเรียนอยู่แล้วครับก็เป็นเหตุและผลในการจัดวางฟังก์ชันมากกว่าครับจริงๆแสดงว่าการวางตำแหน่งวางโซนนิ่งของบ้านเนี่ยอันนี้คือมีผลชัดเจนกับเรื่องของเสียงแล้วก็เรื่องการใช้งานข้างในเขาเองด้วยก็ให้พูดคร่าวๆว่าสุดท้ายมันถูกแบ่งแยกออกเป็นยังไงครับคือจริงๆบ้านหลังนี้เราได้ชื่อบ้านมาหลังจากที่ดีไซน์มันเสร็จแล้วเลยเรียกว่าบ้านบรรจบนะครับเพราะว่าบ้านหลังนี้มันเปรียบเสมือนบ้าน2 หลังที่ถูกแยกออกจากกันนะครับเพราะว่าไลฟ์สไตล์ของคน2 กลุ่มไม่เหมือนกันก็คือเจนรุ่นทวดรุ่นตารุ่นยายเขาก็มีไลฟ์สไตล์ทั่วไปรูทีนปกติตื่นเช้านอนหัวค่ำอะไรประมาณปกตินะครับแต่ว่าอีกฝั่งนึงเนี่ยที่เป็นรุ่นพ่อแม่ลูกเนี้ยก็จะเป็นแบบไลฟ์สไตล์ที่อาจจะมีสังสรรค์บ้างมีปาร์ตี้บ้างนะครับใช้เสียงบ้างหรือว่าเข้าบ้านดึกอะไรเงี้ยฉะนั้นเราก็พยายามทำให้คนทั้ง2 ฝั่งนี้ไม่เกิดการรบกวนกันก็เลยตัดอาคารเนี่ยออกเป็น2 ส่วนแต่ว่าจริงๆแล้วเราดูเหมือนว่ามันเป็นบ้านหลังเดียวกันนะครับคืออย่างตัวนี้ถ้ามองจากด้านนอกก็จะรู้สึกว่าเป็นบ้านหลังเดียวเลยใช่ครับเพราะมันก็จะเห็นเป็นผนังอิฐหลักๆเลยนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวพอเข้าไปด้านในจะเห็นความชัดเจนเลยว่ามันแยกจากกันครับคนละทางเข้าครับแต่ว่าเราก็ยังคำนึงถึงว่าครอบครัวมันต้องมีปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกันฉะนั้นมันมีการวางแนวคิดเรื่องปฏิสัมพันธ์ของคนในครอบครัวทั้งเรื่องของมุมมองแล้วก็ในเรื่องของฟังก์ชันที่มันต้องเชื่อมโยงกันนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูสเปซด้านในกันครับได้ครับพอเดินเข้ามาภายในบ้านแล้วนี่จะเห็นว่ามีคอร์ดตรงกลางนะฮะโอ้บรรยากาศดีทีเดียวแล้วก็บ้านก็แยกเป็น2 ฝั่งอย่างที่จิ๊บบอกครับอันนี้คือฝั่งไหนเป็นของใครยังไงบ้างฮะจริงดูไม่ยากเลยครับฝั่งนี้เรามีแรมนะไว้แบบคอยเสิร์ฟผู้สูงอายุอะไรอย่างเงี้ยก็ผู้ใหญ่ก็อยู่ฝั่งด้านนี้นะครับฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นฝั่งวัยรุ่นหน่อยนะครับ
เราสามารถแยกจากมูดโทนของอินเทอร์ได้ด้วยนะครับคือฝั่งด้านนี้เองก็จะเห็นเลยว่าแบบมันค่อนข้างดูโฮมี่หน่อยสีก็จะสว่างจะถูกจริตกับผู้ใหญ่หน่อยครับแต่ว่าทางฝั่งนี้ก็อาจจะเป็นอีกธีมนึงที่อาจจะดูมีลูกเล่นสนุกขึ้นมาอีกนิดนึงครับครับก็คือพอเราเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นว่ามันเจอที่จอดก่อนนะแล้วก็ทางก็แยกซึ่งมีประตูเข้าบ้านหลัก2 ทางตรงนี้ใช่ครับแต่ว่าจริงๆเราจะมองว่าไม่ได้เป็นบ้าน2หลังแยกกันก็ได้จะมองว่าเป็นเหมือนบ้านหลังเดียวที่เป็นตัว U อย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมเอาจริงฟอร์มอาคารมันก็เหมือนบ้านตัว U ทั่วไปนี่ครับแต่ว่าระบบการจัดการอาคารมันไม่ได้แบบเข้ามาตรงกลางแล้วแยกไปซ้ายขวาอันนี้มันเหมือนแค่เข้าซ้ายขวาแล้วมันจบกันอยู่ข้างบนแค่นั้นเองทีนี้ถามจิ๊บต่อในเรื่องของฟอร์มครับว่าฟอร์มของตัวบ้านเนี่ยภายนอกเมื่อกี้ที่เราเห็นก็เป็นผนังทึบๆฝั่งตรงข้ามเองก็จะค่อนข้างทึบหมดเลยนะครับแล้วก็ภายนอกก็จะกรุด้วยเป็นอิฐสีเทาเป็นหลักเลยตอนที่ดีไซน์ฟอร์มเป็นยังไงบ้างจะเห็นว่าเหมือนกับความสูงมันไม่เท่ากันนะนี้สูงกว่าแล้วก็เหมือนจะมีการลาดเอียงอย่างนี้ได้ไหมใช่ครับก็ด้วยฟังก์ชันทุกอย่างครับเราทำงานบน Data หลักเหตุผลว่าทำไมฟังก์ชันนี้ต้องอยู่ตรงนี้ทำไมฟังก์ชันนี้ต้องอยู่ตรงนี้อะไรอย่างนี้มันถูกตั้งไครทีเรียในแต่ละโซนออกมาเรียบร้อยนะครับทำให้แบบว่าไอ้ฟังก์ชันด้านบ้านที่เป็นวัยรุ่นหน่อยเนี่ยฟังก์ชันก็เยอะหน่อยมี living room มี master bedroom มีห้องลูกๆมีห้องน้องสาวอย่างเงี้ยครับนั้นเราก็เลยเอาตัวอาคารฝั่งด้านที่มีฟังก์ชันเยอะเนี่ยไปอยู่ฝั่งด้านขวาทางทิศด้านที่ตะวันตกนะครับเพราะเราต้องการความสูงของอาคารเนี่ยมาบังเงาตอนบ่ายให้ตัวคอร์ทยาร์ดมันล่มนะครับส่วนอีกฝั่งนึงที่เป็นฝั่งด้านที่ตะวันออกเนี่ยก็เป็นฝั่งผู้ใหญ่ที่มีห้องนอนแค่2 ห้องกับพวก common room ก็มี dining room living room นะครับซึ่งด้วยฟังก์ชันมันน้อยเนี่ยไอตัวแมสอาคารเนี่ยมันก็เลยไม่ต้องการวอลลุ่มที่มันเยอะมากทำให้แสงเช้านั้นสามารถเข้ามาในพื้นที่บ้านได้ครับมันเป็นไดนามิกครับแล้วทำไมถึงต้องมีการดีไซน์ให้ตัวหลังคามันมีการลาดเอียงจริงๆบ้านหลังนี้มันถูกคิดมาว่ามันจะบรรจบกันตรงไหนยังไงแล้วพอแบบไอ circulation หลักเนี่ยมันบรรจบกันเนี่ยมันคล้ายๆกับ paradox ครับที่เป็นทางเดินวนแบบไม่รู้จบอะไรเงี้ยนั้นมันก็สะท้อนออกมาในวิธีการคิดแมทฟอร์มของบ้านเหมือนกันว่ามันจะลาดเอียงต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆอะไรครับซึ่งเราก็อาศัยความลาดเอียงของตัวหลังคานี่แหละในการจัดการว่าฟังก์ชันแต่ละชั้นนี่ที่มันต้องการวอลลุ่มที่มันแตกต่างกันเนี่ยมันจะอยู่ยังไงนั้นมันทำให้บ้านหลังนี้ที่ภายนอกเนี่ยมันดูแบบซิมเปิลมากๆเลยแต่ว่าระบบการใช้งานอาคารข้างในเนี่ยมันจริงมันง่ายนะครับแต่ว่ามันมีความซับซ้อนในการแทรกฟังก์ชันต่างๆไว้ในแต่ระดับความสูงพอสมควรเหมือนกันอันนี้น่าสนใจซึ่งเดี๋ยวเราจะเข้าไปเห็นด้านในนะครับแต่ถ้าดูผ่านๆก็เห็นว่ามันมีการเปลี่ยนระดับเยอะนะและจุดนี้ชานพักเองก็เหมือนจะมีเข้าไปเป็นห้องอะไรสักอย่างนึงอันนี้เดี๋ยวจะได้ไปเห็นกันนะครับต่อจากเรื่องของฟอร์มถามไปถึงเรื่องของฟาสาดการเลือกใช้วัสดุทำไมถึงเลือกเป็นอิฐสีเทาแบบนี้ฮะพอเราทำอาคารในรูปตัว U แล้วหันหน้าไปทางทิศหลังบ้านเนี่ยครับมันจะทำให้แบบดูจากภายนอกเนี่ยอาคารมันเป็น solidเป็นก้อนใหญ่ๆทันทีเลยมันเหมือนกับปฏิเสธแบบโซนหน้าบ้านไปนะครับซึ่งมันแมสมันค่อนข้างใหญ่ฉะนั้นเราก็มองว่าบ้านหลังนี้เวลามันอยู่กับบริบทแบบนี้กับเพื่อนบ้านแบบนี้มันควรจะถ่อมตัวยังไงหรือว่าควรจะเคารพพื้นที่ยังไงเราก็เลยไม่อยากให้ตัวอาคารในแข็งกร้าวขนาดนั้นนะครับแล้วก็พยายามจะมองถึงวัสดุธรรมชาติที่มันไม่ส่งผลกระทบต่อเชิงสายตาของเพื่อนบ้านไม่แสบตามากไม่สะท้อนแสงมากนะครับหรือว่าช่วยลดดีเฟกต์ของงานก่อสร้างได้อย่างเช่นแบบไอ้พวกผนังผืนใหญ่ๆครับเวลางานฉาบมันมีดีเฟกต์ของงานฉาบที่มันไม่มีทางเรียบนะครับแมทเทียลที่มาจากธรรมชาติแบบนี้มันสามารถกรุผนังแล้วมันมีความคราฟต์ในตัวดูรวมๆแล้วมันคือแบบมันทำให้ทุกอย่างมันเรียบร้อยได้ค่อนข้างดีครับอย่างอิฐที่เลือกมาทั้งเรื่องของไซส์ซัพพอร์ชั่นหรือว่าอย่างสีนี่จะเห็นว่ามันมีโทนสีที่ทั้งแบบอ่อนเข้มอะไรอย่างนี้เราก็ตั้งใจให้มันแรนดอมแบบนี้อยู่แล้วนะเพราะวัสดุมันธรรมชาตินะครับคือมันเป็นสีของดินจริงๆฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขของการแหล่งที่มาของดินหรือว่าอุณหภูมิในการเผาในแต่ละล็อตนี้มันทำให้เกิดการแรนดอมโดยธรรมชาติอยู่แล้วครับทีนี้นอกเหนือจากตัวอิฐเนี่ยมันจะมีอีกส่วนหนึ่งที่มีความน่าสนใจเราเห็นตั้งแต่ภายนอกแล้วตรงกลางมันจะมีเหมือนเป็นระแนงไม้แล้วพอเราเข้ามาด้านในเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นจุดที่ค่อนข้างโดดเด่นเลยนะเหมือนเป็นกล่องตรงกลางเลยทำไมถึงเลือกเป็นวัสดุนี้อย่างที่เล่าให้ฟังครับคือบ้านหลังนี้มันถูกคิดออกมาด้วยแนวคิดแบบสถาปัตยกรรมแบบโมเดิร์นนะครับคือที่มาที่ไปของฟังก์ชันต่างๆหรือวอลลุ่มอาคารที่มันสอดคล้องกับไครทีเรียต่างๆของฟังก์ชันนะครับแต่ว่าคือถ้าเป็นแมทเพียวๆของมันเนี่ย
มันจะแข็งกระด้างมากๆมันจะมินิมอลสุดๆนะครับแต่ว่าบ้านหลังนี้เราทำให้คน4 generation นะครับรุ่นทวดรุ่นยายรุ่นแม่รุ่นลูกอะไรเงี้ยถ้าเราทำบ้านให้มันโมเดิร์นมากๆเนี่ยผู้ใหญ่เขาก็อาจจะไม่ถูกจริตนะครับแต่ว่าแบบถ้าเราทำบ้านให้มันดู tropical มากๆอะไรเงี้ยมันก็อาจจะไม่แบบถูกใจคนที่แบบหาเงินมาสร้างบ้านหลังนี้คือฉะนั้นไอตัววัสดุที่มันแคดดิ้งอาคารอยู่ครับมันคือส่วนที่คอมโพรไมซ์ทุกคนให้มันอยู่ร่วมกันได้ทั้งแง่ของฟังก์ชันแล้วก็ในแง่ของความรู้สึกรสนิยมของแต่ละคนเราก็เลยเลือกที่จะใช้ไม้ตรงเซนเตอร์ของบ้านเกือบจะเซนเตอร์แล้วกันครับแต่มันกระจายความอบอุ่นได้ทั่วทั้งบ้านก็ค่อนข้างเอฟเฟกต์เหมือนกันครับแล้วก็ผมก็เชื่อว่ามันว่าแบบมันเป็นเอกลักษณ์ที่มันเป็นภาพจำของบ้านหลังนี้ไปเลยครับก็คือถ้าเราพูดถึงวัสดุที่มันทดแทนไม้ครับมันก็มีตัวเลือกแบบอาจจะ 2-3 อย่างนะครับใช้ภายนอกได้ก็แบบพวกซีเมนต์วูดที่วัสดุมาจากซีเมนต์นะครับก็มีคุณสมบัติอีกแบบนึงแต่ว่าไม่มีส่วนผสมของไม้เลยนะครับเรายังเชื่อว่าไม้เป็นวัสดุที่หมุนเวียนได้เป็นทรัพยากรที่หมุนเวียนได้ฉะนั้นมันก็มีวัสดุตัวนึงที่เป็นไม้เทียมที่มีส่วนผสมของไม้จริงกับพวกโพลีเอทิลีนนะครับพอมารวมกันขึ้นรูปใหม่มันทำให้ยังได้ผิวสัมผัสของไม้จริงอยู่นะครับลองมือเป็นรูปก็ยังรู้สึกว่าเป็นไม้นะครับแต่ว่าlow maintenance อยู่ได้ยาวๆลดการยืดหดตัวการบิดโกงเหมือนไม้จริงอะไรเงี้ยก็เราก็เลยเลือกที่จะไอ้พวกงานผนังที่มัน maintenance ยากก็เลยเลือกใช้ไม้เทียมมากกว่าครับขอเสริมนิดนึงนะครับว่าวัสดุที่เลือกใช้เนี่ยจะเป็นไม้เทียมประเภทบูดพลาสติกคอมโพสิตนะครับของแบรนด์ Indie Arch นะครับซึ่งก็จะมีส่วนผสมของผงไม้เนื้อแข็งกับพลาสติกที่มีความหนาแน่นสูงก่อนจะถูกนำมาขึ้นรูปแล้วก็ทำลวดลายแบบต่างๆนะครับซึ่งจุดที่น่าสนใจคือสีของวัสดุเนี่ยเขาจะถูกผสมตั้งแต่กระบวนการผลิตเลยไม่ได้เกิดจากการทำสีภายหลังนะครับทำให้มีปัญหาสีหลุดลอกล่อนนะครับและด้วยคุณสมบัติของตัว PE เนี่ยก็ทำให้ทนต่อรังสี UV สามารถทนต่อแดดฝนปลวกเชื้อราแล้วก็ไม่ลามไฟด้วยนะครับอีกจุดที่น่าสนใจคือเรื่องการติดตั้งเนี่ยจะเห็นว่าดีเทลงานค่อนข้างเนี๊ยบเลยนะครับเขาจะเริ่มตั้งแต่งานเหล็กจนถึงการติดตั้งไม้ซึ่งใช้วิธีการแขวนกับเหล็กฉากแทนการยิงสกรูทำให้ไม่มีรอยครับส่วนโครงเหล็กซัพพอร์ตเนี่ยจะถูกใช้ไม้อีกตัวเอามาตัดปิดผิวเหล็กนะครับและอีกหนึ่งดีเทลก็คือถ้าเกิดเราสังเกตจะเห็นว่าแนวระแนงเนี่ยมันจะตรงกันทั้งหลังเลยแหละครับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อไปได้ที่แบรนด์ Indie Arch นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น contact ไว้ให้ที่ description ใต้คลิปครับจากตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวจะให้จิ๊บพาเข้าไปดูภายในตัวบ้านนะครับเราเริ่มดูจากฝั่งผู้ใหญ่ก่อนแล้วกันครับได้เลยครับเชิญครับตอนนี้เราก็เข้ามาภายในบ้านโซนแรกนะครับซึ่งก็จะเป็นบ้านของทางคุณทวดฟังก์ชันมันมีอะไรบ้างฮะแบ่งเป็นห้องอะไรบ้างครับก็ตรงทางเข้าหลังก็เป็นโฟเย่ของบ้านนั่นแหละครับซึ่งเราก็ให้คุณทวดอยู่บริเวณหน้าบ้านนะครับเพราะเข้าถึงง่ายสุดเผื่ออนาคตต้องใช้วีลแชร์หรือการเดินทางไปโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยอาจจะได้สะดวกและง่ายเพราะติดกับทางลาดไปด้วยครับแล้วก็เป็นพื้นที่ห้องเก็บรองเท้าต่อไปโซนเซอร์วิสห้องครัวห้องแม่บ้านที่อยู่ด้านหน้านะครับเพราะอย่างมันมีประเด็นหนึ่งที่เรารีเสิร์ชไว้ตอนแรกครับว่าเรื่องความปลอดภัยเนี่ยไอ้จุดมุมหลังบ้านตรงนี้มันเป็นจุดวีคที่สุดเพราะว่ามันติดกับที่รกร้างแล้วเมื่อก่อนฝั่งด้านหลังมันเป็นเรือนเพาะชำกล้วยไม้ฉะนั้นรั้วก็ไม่ค่อยมีตรงนี้มืดที่สุดเปี่ยวที่สุดเราก็เลยกลับด้านกันก็คือเอาส่วนที่มีมูฟเมนต์ที่สุดของบ้านเนี่ยมาไว้ในจุดที่มันวีคที่สุดนะครับเป็นโจรก็จะได้ไม่ต้องเข้ามาง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าครับแล้วก็เอาโซนเซอร์วิสเนี่ยไปไว้ตรงมุมหน้าบ้านแทนครับทีนี้พอเดินมาก็จะมีการเปลี่ยนสเต็ปนิดนึงนะครับแล้วก็จะเข้าสู่โซนนี้นะที่จิ๊บบอกว่าเป็นฟิลคอมมอนแอเรียที่มีการเคลื่อนไหวของผู้คนอย่างตรงนี้ก็คือจะเป็น pantry กินข้าวแล้วก็ living แต่ว่าจุดที่น่าสนใจคือตรงนี้ทำเป็น double room ด้วยใช่ครับแล้วก็จะเห็นว่ามีการทำประตูบานเลื่อนเนี่ย2จุดเลยตรงนี้เพื่อให้เชื่อมโยงกับตรงกลางได้ใช่ไหมคือบ้านหลังนี้มี2ฝั่งทั้ง2ฝั่งเนี่ยต้องการส่วนที่เป็น common room ไว้นั่งเล่นพักผ่อนส่วนตัวหรือว่าส่วนครอบครัวใหญ่เนี่ยแต่ว่าพื้นที่ในทั้ง2ฝั่งเนี่ยเขาต้องการ high ceiling เหมือนกันนะครับแต่ว่ารูปแบบอาจจะเป็นฝั่งนี้ด้านนี้อาจจะมี space ที่มันเชื่อมโยงกับส่วนที่เป็นฟิตเนสด้านบนบ้างแต่ฝั่งด้านนู้นอาจจะเป็นแค่แบบ high ceiling เฉยๆครับทีนี้ส่วนชั้น2เมื่อกี้ที่จิ๊บบอกคือมีฟิตเนสแน่ๆแล้วแล้วก็จะมีห้องนอนใช่ไหมจะมีห้องผู้ใหญ่2ห้องก็คือห้องคุณทวดกับห้องคุณตาคุณยายนะครับแล้วก็ระบบการใช้งานอาคารเนี่ยมันจะมี circulation นึงที่ลัดรอบบ้าน
ก็คือแบบฝั่งด้านนี้จะเห็นว่าเป็นบันไดเดินขึ้นไปชั้น2แล้วมันจะวนข้ามสะพานที่อยู่ชั้น2นะครับกับข้ามไปอีกฝั่งนึงแล้วก็ลงมาที่ชั้น1ได้อีกฝั่งนึงได้ครับฉะนั้นไอ้ circulation ตรงนี้มันก็จะไปเชื่อมต่อกับฟังก์ชันต่างๆของบ้านเหมือนกุศโลบายนิดๆครับอย่างเช่นห้องพระอย่างเงี้ยคือเราไม่ได้เอาไปหลบซ่อนแต่ว่าเราให้เป็นส่วนหนึ่งของ circulation ไปเลยทุกคนเดินผ่านหลานๆอาจจะยังไม่ได้อยากไหว้พระแต่ยังไงก็ยกมือไหว้หน่อยก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆพอเมื่อกี้อย่างจิ๊บเล่าเรื่องของ flow ของ circulation ต่างๆเนี่ยมันก็จะกลับไปที่ชื่อบ้านนี้ด้วยใช่ไหมครับเพราะมันก็จะไปบรรจบกันได้ใช่ครับเพราะมันแยกคนละทางแต่สุดท้ายมันก็มาบรรจบกันอยู่ดีเราก็เลยตั้งชื่อบ้านว่าบ้านบรรจบนะครับทีนี้พูดถึงงานดีไซน์แลนด์สเคปส่วนกลางนิดนึงครับว่าคิดมายังไงทั้งเรื่องของต้นไม้เห็นมีมุมซังเก้นทางเดินต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับแน่นอนว่าตอนเราออกแบบฟอร์มอาคารเนี่ยเราต้องเผื่อพื้นที่ว่างไว้สำหรับแลนด์สเคปที่เอาไว้ใช้สอยกันนะครับเชฟฟอร์มของสระว่ายน้ำเนี่ยเราก็วิเคราะห์กันว่าเจ้าของบ้านต้องการสระเพื่ออะไรเขาไม่ได้เน้นที่จะออกกำลังกายจริงจังขนาดนั้นความยาวสระก็เลยไม่ได้เป็นเป้าหมายในการออกแบบนะครับแต่ว่าเราเน้นให้ตัวสระว่ายน้ำเนี่ยมันได้ประโยชน์ร่วมกันทั้ง2ฝั่งนะครับไม่ว่าจะเป็นแค่โซนซังเค้นโซนน้ำตื้นที่บางทีอากาศร้อนๆเอาเท้าลงเป็นแช่น้ำเล่นๆก็รีแลกซ์ดีอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ในแง่ของพันไม้หลายๆอย่างครับอย่างต้นหลิวเงี้ยมันก็มีคุณสมบัติที่ผิวไหวเวลาเจอแสงนะครับแล้วก็เจอลมเนี่ยมันทำให้แบบว่าเกิดความนุ่มนวลของเฉดของตัวเขาเองนะครับมันทำให้ตัวอาคารมันดูซอฟต์ลงค่อนข้างเยอะครับอย่างต้นกระทิงอย่างเงี้ยครับเราเน้นใบใหญ่ครับเพื่อเป็นบัฟเฟอร์ให้หลังบ้านเพราะว่าตอนนี้หลังบ้านกลายเป็นบ้านจัดสรรไปแล้วฉะนั้นเราต้องการ privacy แต่ว่าเราต้องการลมเหมือนเดิมเราก็เลยต้องใช้ landscape เนี่ยเข้ามาช่วยนะครับครับโอเคครับจะเห็นว่าอย่างไอการเลือกส่วนของพื้นบริเวณภายนอก outdoor เนี่ยอันนี้คือใช้เป็นไม้จริงใช่ไหมไม้จริงครับคือเราไม่อยากทำอาคารโมเดิร์นที่มันแข็งกร้าวมาวางในพื้นที่นี้ซะทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นการเลือก material ของบ้านหลังนี้มันจะค่อนข้างคราฟนิดนึงเราอยากให้รู้สึกว่าเป็น material ที่มันมาจากธรรมชาตินะครับก็เราเลือกใช้ไม้ตะแบกนะครับเพราะว่าโทนสีมันจะคล้ายๆไม้สักนิดนึงนะครับแต่ว่าราคาถูกกว่าครึ่งนึงนะครับโดยหลักๆก็จะใช้กับฝ้าเพราะฝ้าเนี่ยแทบจะไม่ต้อง maintenance เพราะมันไม่โดนแดดโดนฝนนะครับก็แบบผมว่าอยู่ยาวๆแล้วแบบการแรนดอมของวัสดุธรรมชาติมันยังไงมันก็คือธรรมชาติครับพื้นก็เหมือนกันครับพื้นผมว่ามันเป็นส่วนที่เราได้เหยียบย่ำถึงวันหนึ่งที่มันต้องเปลี่ยนจริงหรือต้อง maintenance ผมว่ามันอยู่ในระยะที่มัน maintenance ได้นะครับอย่างตัวฝ้าไม้ตะแบกด้านบนเนี่ยก็จะเห็นว่าเลือกให้เหมือนมันเป็นซี่ๆเล็กๆหน่อยด้วยนะใช่ครับอันนี้ก็คือตั้งใจเหมือนแบบทอนสเกลลงอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับผมว่าพอเราใช้สเกลที่มันเล็กลงมันทำให้มันมีดีเทลของตัวไม้มากขึ้นโอเคฮะเดี๋ยวจากตรงนี้เนี่ยจะให้ที่พาไปดูอีกฝั่งหนึ่งซึ่งเป็นฝั่งของเด็กๆลงมาครับได้ครับตอนนี้เราก็เดินจากบ้านอีกฝั่งหนึ่งครับตอนนี้มาเป็นบ้านฝั่งที่เป็นโซนของแบบว่าเด็กลงมาหน่อยแล้วใช่ครับพอเข้ามาเห็นว่าการดีไซน์อินทีเรียภายในมันคนละโทนกันเลยนะครับนี่จะเริ่มแบบเห็นความสนุกมากขึ้นแล้วก็จะโทนสีเข้มมากขึ้นครับเข้ามาอยู่ฝั่งด้านนี้มันจะมีความเป็นตัวตนของเจ้าของบ้านมากขึ้นก็มีความขี้เล่นเพิ่มมากขึ้นนะครับหรือว่าไลฟ์สไตล์ของเขาเองเพราะว่าฝั่งด้านนี้จริงๆเราไม่ได้ต้องการห้องครัวหรืออะไรอาจจะต้องการเครื่องดื่มซะมากกว่าอะไรเงี้ยมีเคาน์เตอร์บาร์อะไรเงี้ยใช่นั่งอเนกประสงค์แล้วกันครับบางทีก็เอางานมาทำบางทีก็นั่งแฮงเอาท์กันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือนั่งกินก็ได้นั่งทำงานก็ได้ใช่ครับมันก็จะเป็นมุมที่หลบสายตาของบ้านฝั่งด้านนู้นหน่อยมันก็จะมีความเป็นส่วนตัวเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะไม่เหมือนกับบริเวณแถวๆนี้ที่เรานั่งดูหนังดูทีวีก็ไม่ได้รู้สึกเขินมากนักอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็มุมนี้ก็เต็มที่นิดนึงเห็นว่ามีการเล่นระดับลงไปด้านล่างด้วยครับอันนี้คือลงไปเป็นห้องอะไรห้องน้ำครับคือจริงๆบ้านหลังนี้มันถูกซ่อนเรื่อง
ระดับของบ้านเนี่ยไว้เยอะมากๆนะครับถ้าเห็นว่าฟอร์มหลังคาที่มันมาแบบปาดเอียงตั้งแต่แบบฝั่งด้านหนึ่งมาสุดอีกด้านหนึ่งของบ้านเนี่ยนะครับมันวอลลุ่มของอาคารที่มันแตกต่างกันเนี่ยมันจะเกิดพื้นที่ว่างของวอลลุ่มของอาคารทั้งหมดนะครับมันสามารถทำให้อาคารฝั่งด้านนี้มีได้ถึง3ชั้นแต่ว่าอาจจะมองไม่ออกว่าจริงๆแล้วมัน3ชั้นนะครับคือเราดูเผินๆยังคิดว่า2อยู่แต่เห็นว่าโอเคมันสูงกว่าอีกฝั่งหนึ่งแน่ๆใช่ครับหรือจะบอกว่าเป็นประมาณสัก3อันนี้3เลยป่ะหรือว่า2ครึ่งเรียกยากมากผมว่าน่าจะประมาณสัก2ครึ่งแล้วกันครับเพราะว่าถ้าตามกฎหมายมันคือนับเป็น 40% ของพื้นที่ถึงจะเรียกว่าเกินครึ่งครับก็เดี๋ยวเราก็จะเห็นว่ามันมีการเล่นระดับแบบนี้ในชั้นอื่นๆด้วยใช่ไหมครับอีกอย่างนึงที่อยากถามก็คือเรื่องของการเจาะช่องแสงอันนี้จะไม่ได้เจาะในระดับสายตาหรือระดับแบบสูงๆกว้างๆนะอันนี้คือกดลงไปต่ำเลยครับเพราะฝั่งด้านนี้ที่ตะวันตกเฉียงใต้ครับสิ่งที่เราต้องการคือลมนะครับแต่สิ่งที่เราไม่ต้องการก็คือการรบกวนทางสายตาแล้วก็แสงที่มันร้อนจากที่ตะวันตกเฉียงใต้ครับเราก็เลยเน้นที่จะเปิดข้างล่างซะมากกว่าเราก็ยังพอปลูกต้นไม้เขียวๆให้เห็นแลนด์สเคปข้างนอกได้บ้างนะครับแล้วก็ได้ลมอย่างที่เราต้องการจริงแล้วก็มีซ่อนฟังก์ชันของ storage หรือเก็บของไว้ตรงแนวผนังตรงนี้ด้วยนะใช่ครับเป็นลามิเนตลายหินครับแต่ก็จะเห็นว่ายังคงมีการใช้ในส่วนของไม้มาเสริมฝั่งนี้นะเป็นไม้โอ๊กทำสีโอเคครับเดี๋ยวจากตรงนี้จะให้จิ๊บพาขึ้นไปดูชั้น2นะครับได้ครับตอนนี้เราก็เดินขึ้นมาด้านบนนะครับซึ่งจริงๆมุมนี้เป็นอีกมุมหนึ่งที่สวยนะครับเมื่อกี้ตอนที่พี่มาเดินดูก่อนถ่ายรู้สึกว่าแล้วมันก็เป็นพื้นที่โถงบันไดที่อันนี้คือจิ๊บตั้งใจดีไซน์ให้มันอยู่ในจุดที่คนมองเห็นกันเชื่อมโยงอะไรกันได้ป่ะใช่ครับคือหลักๆบันไดนี้มันคือบันไดที่เจ้าของบ้านจะขึ้นไปนอนนะครับแล้วก็ถ้าเห็นในหลายๆงานของเราจะให้ความสำคัญกับหน้าที่ของเจ้าของบ้านมากๆว่าเขาเป็นเจ้าบ้านก่อนเขาจะขึ้นไปนอนเนี่ยเขาต้องแบบตรวจตาทั่วบ้านดูแลทวดหลับหรือยังใครลืมปิดไฟคุณแม่ยังอยู่อะไรอย่างเงี้ยคือมองเห็นทั่วๆของบ้านก่อนที่ขึ้นไปนอนมันก็มีความสำคัญนะอย่างน้อยเคยได้อุ่นใจก่อนว่าโอเคบ้านของเราทุกอย่างมันเรียบร้อยปลอดภัยดีแล้วพอเดินขึ้นมาถึงตรงนี้ปุ๊บอย่างที่จิ๊บว่ามันก็จะมีการแตกออกสู่พื้นที่ตรงนี้ซึ่งอันนี้ก็คือเรียกว่าเป็นชั้น2มันยากตรงนี้เรื่องระดับจนแบ่งยากนิดนึงใช่ครับคือจริงๆบ้านหลังนี้ถ้าดูจากภายนอกมันดูไม่ออกว่าข้างในมันซับซ้อนจริงๆซับซ้อนจริงนะซับซ้อนนะผมว่ามันซับซ้อนแต่ซิมเปิลนะครับคือผมว่ามันซับซ้อนในแง่ของการจัดการใช้อาคารแต่ว่ามันไม่ได้ซับซ้อนในแง่ของการใช้สอยนะครับในมุมมองผมนะครับเพราะว่าคือไอ้ชานพักตรงนี้มันคือเราใช้ประโยชน์จากไอ้ฝ้าของที่จอดรถเนี่ยที่มันไม่ต้องการไฮซีลิ่งเนี่ยนะครับมันทำให้แบบเราสามารถยกขึ้นมาแล้วเป็นทางเข้าห้องนอนของลูกๆได้ซึ่งเป็นทางผ่านของพ่อแม่นะครับลูกๆก็มีความเป็นส่วนตัวแต่ว่าพ่อแม่เดินผ่านก็แวะเวียนได้อะไรอย่างเงี้ยครับในจะเรียกว่าครึ่งชั้นก็ได้ครับแต่ว่าตรงนี้คือแบ่งมาเป็นกี่ห้องฮะ2ห้องครับ2ห้องนะครับแล้วก็เดินมาอีกนิดนึงก็เป็นชั้น2ของบ้านอีกฝั่งนึงจะมีความงงๆนะครับในความแบบเรียบง่ายของตัวบ้านครับก็คือใช้ส่วนครึ่งชั้นมาแล้วก็มาเชื่อมกันตรงกลางอย่างเงี้ยใช่แล้วปลายสุดของบันไดก็จะเห็นประตู1บานครับอันนี้ก็เป็นห้องน้องสาวของเจ้าของบ้านครับเรียกว่าตำแหน่งหน้าที่มันเหมือนจุดเชื่อมโยงของครอบครัวเนี่ยครอบครัวใหม่ครอบครัวเก่านึกไหมครับฉะนั้นแบบเอาจริงน้องสาวก็เป็นแบบคนที่อยู่ในครอบครัวเก่าเนี่ยแหละครับแต่ว่าไลฟ์สไตล์ก็อาจจะเอียงมาทางฝั่งวัยนี้มากกว่าก็เลยเป็นจุดเชื่อมที่แบบว่าจุดเชื่อมตรงกลางระหว่าง2บ้านคือน้องสาวจะไปช่วยดูแลทางคุณปู่คุณตาคุณยายก็ได้ใช่หรือว่าจะมาเฮฮากับทางพี่ก็ได้ใช่ครับซึ่งห้องนอนน้องสาวจะอยู่ฝั่งด้านหน้าเลยใช่ครับแล้วก็อย่างตรงทางเดินตรงกลางตรงนี้ที่จิ๊บบอกว่ามันจะไปเชื่อมต่อกับบ้านของทางฝั่งผู้ใหญ่ได้เนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันมีการทำเป็นแบบโถงทางเดินโล่งๆซึ่งเราเห็นมีงานศิลปะใช่ครับซึ่งจริงๆมันมีกระจายหลายจุดเลยนะใช่ครับเพราะบ้านหลังนี้เจ้าของบ้านชอบงานศิลปะพวกแบบงานฟิกเกอร์อะไรก็จะเห็นว่าอยู่หลายๆแบบส่วนของบ้านนะครับแล้วก็อย่างตรงส่วนของกล่องที่เป็นไม้เทียมตรงนี้เนี่ยอันนี้คือเปิดได้ด้วยนะเปิดได้ครับเพื่อให้ลมมันถ่ายเทไปอะไรอย่างเงี้ยจากตรงนี้เดี๋ยวจะขึ้นไปดูห้องสุดท้ายนะครับก็คือจะเป็นห้องมาสเตอร์เบดรูมหลักของเจ้าบ้านเลยเดี๋ยวให้จิ๊บพาขึ้นไปครับครับเชิญครับ
นี้ก็เข้ามาภายในห้องนอนของเจ้าของหลักแล้วนะครับ ครับ ซึ่งเมื่อกี้พอเราขึ้นบันไดตัวไฟแรกมาแล้วเจอกับห้องน้องสาวที่สุดปลายของบันไดเนี่ย ครับ มันจะมีบันไดอีกช่วงหนึ่งต่อขึ้นมาอีกใช่ไหม ครับเหมือนเป็นทางลับนิด ทางลับนิดนึง ครับ อันนี้คือตั้งใจเหมือนให้แบบจริงๆมองแล้วก็อาจจะแบบไม่ได้เห็นชัดเจ ใช่ นนี่ ใช่ นะ ใช่ครับ ครับ จริงๆอยากมีประตูซ่อน ซ่ อี อก น อันห ด้ นึ วย งด้วยซ้ำไปแต่ว่าคิดว่าเดี๋ยวมันจะใช้งานลำบากก็เลยเป็นแบบนี้ ครับ แล้วก็พอเข้ามาจะเห็นว่าโหจริงๆพื้นที่ห้องนอนมันกว้างมากเลยนะครับ กินพื้นที่ทั้งชั้นเลยแหละ ครับ แต่ว่าจะแบ่งออกเป็นหลายโซนมากอันนี้ ครับ จิ๊บแบ่งฟังก์ชันยังไงบ้างฮะ คือจริงๆจุดแรกที่เราเข้ามาในห้องนอนมันจะไม่ใช่พื้นที่ห้องนอนนะครับเพราะว่าคุณแม่เนี่ยเขาก็เลี้ยงลูกอยู่หลับไปก่อนแล้วคุณพ่อเนี่ยอาจจะ แฮงเอาท์อยู่ข้างล่างเราเพิ่งขึ้นมาทีหลังนะครับงั้นคือเพื่อไม่ให้เกิดการรบกวนกันนะครับพื้นที่แรกมันจะเป็นเหมือนฟอเย่เล็กๆแล้วก็มีแพนทรีมีมินิบาร์นะครับแล้วก็ก่อนจะเข้านอนก็สามารถแทนที่จะเข้ามาห้องนอนเลยอย่างเงี้ยเราก็เลี้ยวขวาไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วค่อยกลับเข้ามานอนจะได้ไม่เกิดการรบกวนกันครับแล้วก็ตรงที่เป็นบอก pantry ตรงนี้ก็จะมีส่วนของคอร์ดที่เราเห็นจากตรงนี้ได้นะใช่ครับมีต้นมะกอกมีอะไรอยู่ใช่ครับจริงๆมันมีจุดหนึ่งที่จิ๊บเล่าให้ฟังว่าโดยปกติแล้วคนทั่วไปมักจะเอา walk-in closet ก่อนแล้วค่อยเป็นห้องน้ำอยู่ลึกอะไรอย่างนี้นะแต่นี้จิ๊บสลับกันใช่ไหมฮะใช่ครับผมว่าห้องน้ำไม่ใช้ทั้งวันนะครับ ใช้บ่อยแต่ว่าห้องแต่งตัวคือเราใช้แค่แบบเช้ากับก่อนนอนนั้นมัน2 ครั้งเองนะครับโฟล์การใช้งานรู้สึกว่าห้องน้ำกับห้องนอนมันควรจะอยู่ใกล้กันมากกว่าครับแล้วก็ถัดจากว่าก็จะมีส่วนที่เป็น laundry ด้วยใช่ไหมใช่ครับจุดซ่อนพวกเครื่องซักผ้าอบผ้าตากผ้าได้นะครับจะได้ไม่ต้องแบบหอบตะกร้าจากห้องโคลเซ็ตหลักเนี่ยลงไปข้างล่างนะครับก็สามารถจัดการตรงนี้ได้เลยครับซึ่งอย่างทิศตรงนี้ก็คือเป็นตะวันตกอยู่แล้วด้วยนะใช่ครับใช่ครับแล้วก็พอมาถึงส่วนพักผ่อนตรงนี้อันนี้ก็จะเห็นว่ามันเป็นโถงสูงเลยแล้วเราก็จะเห็นไอ้ส่วนของหลังคาที่มันลาดเอียงด้วยครับซึ่งมันก็มาจากฟอร์มของอาคารหลักนั่นแหละที่มันไล่สโลปของหลังคามาตั้งแต่ฝั่งด้านนู้นมาจบที่ฝั่งด้านนี้นะครับอย่างที่เราคุยกันตอนแรกว่าอันนี้คือเป็นจุดสูงสุดใช่แล้วก็ลึกสุดด้วยใช่ครับเรื่องเสียงที่มันจะเกิดจากตัวโรงเรียนก็จะน้อยสุดแล้วใช่ครับแล้วก็อย่างการเจาะช่องแสงก็คือมี2ฝั่งแต่ฝั่งนี้ก็จะไม่ได้กว้างมากนะฮะคือฝั่งด้านนี้เป็นแสงเช้าครับวันไหนที่เขาแบบอยากตื่นเช้าได้เขาก็เปิดปิดแค่ม่านโปร่งไว้ได้นะครับแล้วผมว่าแสงเช้าเป็นแสงที่มันมีคุณภาพที่ค่อนข้างดีแต่ฝั่งด้านนี้คือเราต้องการช่องลมแต่เราไม่ได้ต้องการแสงจากทิศตะวันตกนะครับเราแค่เปิดอากาศเนี่ยให้แบบอากาศสามารถเข้ามาทางทิศตะวันตกได้โอเคครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นส่วนของระเบียง outdoor ที่สามารถมองเราไปเห็นกิจกรรมก็หลายส่วนของบ้านเลยนะใช่ครับเห็นทั่วบริเวณของบ้านครับคือมันมีคีย์เวิร์ดนึงว่าแบบตอนที่เราคุยกับเจ้าของบ้านว่างานอดิเรกคือชอบทำอะไรกันอะไรเงี้ย เขาแค่บอกว่าแบบตอนเลิกงานแบบอยากแบบนั่งจิบเบียร์2 คนอะไรเงี้ยฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นแบบว่ามีพื้นที่แบบระเบียงพวกนี้ไว้คอยนั่งรับลมจิบเครื่องดื่มกันได้ก่อนนอนสบายๆแต่ช่วงนี้เบบีมา3แล้วอาจจะยากอาจจะต้องเน้นไปทางเลี้ยงลูกมากกว่าครับก็เดินดูบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจริงๆใจพี่อยากจะปิดตรงสะพานเชื่อมระหว่าง2บ้านแต่ว่าพอดีมันก็มีเรื่องเสียงนิดหน่อยนะครับก็เลยเลือกมาปิดมุมนี้แทนแล้วกันรู้สึกว่าไอ้ตรงสะพานเชื่อมตรงนั้นท้ายที่สุดมันก็เป็นจุดที่จิ๊บก็คิดไว้ว่ามันเป็นจุดหนึ่งที่มันสามารถจะบรรจบกันหรือเป็นทางเชื่อมระหว่าง2หลังได้ใช่ครับทีนี้พอได้ดูแล้วเนี่ยมันมีอย่างหนึ่งที่อยากถามคือเห็นจิ๊บพูดเรื่องdata เรื่องของข้อมูลเอามาวิเคราะห์เรื่องของการออกแบบบ้านซึ่งพี่ก็เนี่ยได้ยินมีคนพูดเรื่องประมาณนี้พอสมควรอยากรู้ว่าพอสุดท้ายการเอาข้อมูลมาเนี่ยแล้วผลลัพธ์ที่ได้มามันกลับไปตอบไอ้สิ่งนี้ได้แบบเป๊ะหรือแบบเต็มที่เลยไหมหรือมันเคยมีตรงไหนที่มันเออร์เลอร์บ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยเอาจริงๆการทำงานบน Data ครับมันคือการ forecast มันคือการคาดการณ์ในอนาคตว่าวันนี้เราใช้ชีวิตแบบนี้อีก3 ปีข้างหน้าหลังจากที่บ้านเสร็จเนี่ยมันจะเป็นยังไงอีก5 ปีข้างหน้าบ้านมาจะเติบโตไปยังไงซึ่งบางทีมันก็มีสิ่งที่มันไม่คาดฝันเหมือนกันที่มันเป็นเงื่อนไขทำให้การใช้ชีวิตของคนที่อยู่ในบ้านเนี่ยมันเปลี่ยนไปจากที่เราคาดการไว้อันนี้ก็ส่งผลพอสมควรครับอาจจะมีบ้างนิดหน่อยอย่างเช่นวันแรกที่เรามาดูพื้นที่ข้างหลังบ้านเป็นเรือนเพาะชำกล้วยไม้ดูแบบดูเป็นธรรมชาติดูสวนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอสร้างบ้านเสร็จปุ๊บหลังบ้านกลายเป็นบ้านจัดสรรไปแล้วอย่างเงี้ยมันก็
มันทำให้คุณภาพบางอย่างของบ้านมันก็หายไปนะครับหรือว่าวันที่เราเริ่มออกแบบเนี่ยเจ้าของบ้านมีพฤติกรรมแบบหนึ่งแต่พอบ้านสร้างเสร็จแล้วธุรกิจเติบโตรู้สึกว่ารูทีนการใช้ชีวิตมันทำให้ทำงานสบายมากขึ้นเขาไม่จำเป็นต้องตื่นนอนดึกแล้วตื่นสายเหมือนเดิมเขาอยู่บ้านมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรเสียอะไรแล้วกันครับเพราะว่าสิ่งที่เราคาดการณ์ให้เขาว่ามันคือ worst case ที่มันจะเกิดขึ้นไปแล้วครับหรืออย่างการที่เขาแบบมีลูกเล็กขึ้นมาอะไรแบบนี้ใช่อาจจะมีบางอย่างที่ต้องเปลี่ยนไปต้องเพิ่มเติมแบบนี้ใช่ครับซึ่งมันก็ต้องมีเรื่องของการที่สามารถปรับเปลี่ยนหรือ flexible อะไรอย่างนี้ได้ด้วยใช่ครับครับอีกคำถามหนึ่งที่อยากถามคือเรื่องของการที่เราออกแบบบ้านสำหรับเนี่ยคนหลายๆวัยซึ่งจริงๆพี่ก็พยายามถามหลายๆบ้านในมุมมองของจิ๊บเองครับมีอะไรที่อยากจะแชร์เรื่องนี้ครับคือถ้าเราตั้งเป้าว่าแบบโอ้บ้านที่มีผู้สูงอายุเนี่ยทุกอย่างมันต้องแฟลตหมดเลยทุกอย่างมันต้องเรียบมันต้องไม่มีลูกเล่นอะไรเลยอย่างเงี้ยผมว่ามันจะทำให้ไครทีเรียในการออกแบบของบ้านหลังนั้นมันถูกฟิกซ์โดยผู้สูงอายุเป็นซะส่วนใหญ่นั้นเราแค่ต้องจัดการให้ได้ครับว่าโซนนิ่งไหนเป็นโซนนิ่งของผู้สูงอายุโซนนิ่งไหนเป็นโซนนิ่งของเด็กฉะนั้นบ้านหลังนี้จะมีรูทที่เราออกแบบไว้อยู่แล้วว่าผู้สูงอายุจะใช้ในโซนพื้นที่โซนไหนเด็กที่เพิ่งเติบโตขึ้นมาเขาจะใช้สเปซแบบไหนหรือเจ้าของบ้านเขาจะสเปซยังไงการแบบเข้าถึงบ้านในแต่ละจุดของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะทำให้บ้านของคนอยู่อาศัยหลายเจเนอเรชันนะครับมันตอบโจทย์ทั้งเรื่องภาพลักษณ์ของบ้านแล้วกันครับเรื่องรูปลักษณ์เรื่องสเปซและเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานครับค่อนข้างเป็นงานหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราพยายามตอบโจทย์คนหลายๆวัยให้อยู่รวมกันได้อย่างกลมกล่อมแล้วกันนะครับครับ